ฉลาดตัวนี้ดีหน่อยตัวนี้น่าจะ7ขีดได้มั้งโตขึ้นมานิดนึงอู้หูมันก็ไม่ดีอีกเนาะมันดิ้นแล้วทุกเล็กๆอันใหญ่มันดิ้นไม่ออกเนาะมันยังมีพื้นที่ว่าตัวผู้มั้งน้ำเชื้อดูเห็นปะลูกเห็นน้ำเชื้อปะเนี่ยขาวน้ำเชื้อตัวผู้มันพร้อมผสมพันธุ์นะดูดิน้ำเชิงน้ำเชื้อปุ๊ดออกเลยตัวไงท้อจะรอดนะมันเหนื่อยเนี่ยเปิดหน้าลอกไว้ลูกเวลาพอสายมันจมผิดสังเกตแล้วก็ปิดหน้าลอกแล้ววัดเลยวัดพร้อมปิดหน้าลอกมันจะปึ๊กพอดีอย่าให้สายหย่อนมากต้องขยับสายอยู่เรื่อยๆต้องคอยสังเกตสายมองยากมันดำตาเราไม่ดีตกท้องช้างไม่ติดฉลาดนี่ไงโฉบไม่โดนเหยื่ออยู่ดีป่ะไม่รู้ดูขี้เกียจดูขี้เกียจมุนขึ้นมากระชากแล้วปล่อยดูยากมันจะฉลาดแล้วมองไม่ค่อยเห็นด้วยตามันจะมืดแล้วตัวเท่าขี้ตาโอ้ยตกใส่กระชังให้หมด
อีกตัวเดียวน่าจะได้9ตัวแล้วป่ะอีกตัวนึงพอแล้วเอาเบ็ดตกหน้าดินดีกว่า9ตัวแล้วมั้งเอาตัวที่10พอแปดที่เก้าหนึ่งสองเก้าเก้าเอ้ยตัวเดียวตัวเดียวตกหน้าดินดูฟองก็ไม่ขึ้นนะลูกนะฝนมันตกหลายวันแล้วด้วยปลากลัวปลามไปหมดมีได้เพียนเล็กเนี่ยจะขึ้นมานี่แหละดึกๆก็น่าจะมาอีกรอบอาจจะเป็นไซส์ใหญ่หรือเปล่าหรืออะไรสองสามทุ่มก็มาอีกทยอยขึ้นมาเรื่อยกินลึกแล้วกินใกล้ถึงหน้าดินแปดเม็ดให้ได้10ตัวตั้งเป้า10ตัวใช่ตัวเล็กหมดแล้วลูกใครครึ่งโลหมด3ตัวโล2ตัวโลหมดมีตัวใหญ่